ทะเลดวงดาวในร้อยของบริษัทแบบนี้มันธรรมดาไปหลักสูตรที่หนึ่งทำตามผมนะดับไฟลงมาดับไฟลงมาดับไฟลงมาปิดไฟทุกดวงนะอย่าแอบถ่ายนะปิดไฟลงมาปิดไฟนะมันจะสวยมากถ้าทุกดวงดับลงนะต้องปิดให้มิดนะเหมือนเราแอบเกินเมียนะต้องแอบให้มิดที่สุดอย่าให้มันเล็ดลอดออกมา1 2 3 ยอดเยี่ยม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 ตามไว้หลักสูตรที่หนึ่งของวิชาโตเบาทุกคนจบไปอย่างเรียบร้อยอันนี้ใครๆก็ยังทำได้หลักสูตรที่สองเคยเล่นเวฟไหมเล่นเวฟในสนามฟุตบอลธรรมดาก็จะใช้แค่มือแต่วันนี้เรามีไฟด้วยโดยผมจะทำการเริ่มจากซ้ายมือที่อยู่ด้านที่ปิดก่อนแต่ทุกคนต้องดับไฟลงมาก่อนนะดับไฟลงมาก่อนเวฟจะสวยงามได้ถ้าขึ้นต่อกันแล้วขึ้นแล้วต้องลงด้วยอย่าค้างไว้มันถึงจะเป็นคลื่นที่สวยงามวงกลมต่อไปตั้งแต่พี่ปิ๊ดชั้นล่างชั้นบนเลื่อยไปจนถึงด้านขวาฝั่งที่ยอดถ้าฝั่งนู้นมีน้ำใจจะเด้งกลับมาฝั่งนี้ก็จะไม่ว่าอะไรเลยทั้งสิ้นพร้อมให้เวฟราชมังสวยมากมากสวยมากมากตบมือทุกคนนะอย่าเมื่อกี้ข้างบนนะข้างบนรู้สึกว่าโดนตะเกียบไหม